ความเข้าใจที่ยึดถือกันมานานเกี่ยวกับมัมมี่คือวิธีรักษาสภาพศพที่ชาวอียิปต์กระทำกับร่างกายของผู้ตายมีที่มาจากความเชื่อเกี่ยวกับโลกหน้าเพราะชนโบราณลุ่มแม่น้ำในเหล่านี้เชื่อว่าวิญญาณจะออกจากร่างเพียงชั่วคราวและจะกลับร่างอีกครั้งหลังจากเข้าเฝ้าเทพเจ้าในโลกหลังความตายเป็นเหตุผลว่าทำไมร่างกายของผู้วายชนจะต้องถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีและต้องแยกอวัยวะภายในมาเก็บไว้ต่างหากเพื่อป้องกันการเน่าเปื่อยจากในร่างกายแต่ความเชื่อเหล่านี้ถูกต้องแค่ไหนอันที่จริงแม้เหตุผลต่างๆที่นักโบราณคดีและนักไอคุปวิทยายกมาสนับสนุนมีความสมเหตุสมผลในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่มีข้อพิสูจน์หรือสิ่งยืนยันใดๆที่ชี้ชัดว่าถูกต้อง 100% และไม่มีข้อโต้แย้งหรือหักล้างกระทั่งความเชื่อที่คลุ้มเครือดังกล่าวถูกท้าทายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเมื่อปลายปี 2022 เพรามีนักวิชาการส่วนหนึ่งยกทฤษฎีที่ว่าแท้จริงแล้วมัมมี่ของชาวอียิปต์โดยเฉพาะมัมมี่ฟาโรห์ไม่ใช่การรักษาสภาพศพแต่คือการสร้างเทวรูปอย่างที่กล่าวไปข้างต้นความเข้าใจดั้งเดิมเกี่ยวกับเจตนารมณ์ในการสร้างมัมมี่มีช่องโหว่พอสมควรเพราะไม่มีหลักฐานลายลักษณ์อักษรที่หนักแน่นการทำมัมมี่เพื่อรักษาสภาพศพจึงเกือบจะเป็นทฤษฎีที่เข้าใจไปเองในหมู่นักโบราณคดีแล้วยึดถือตามกันมากลับมาที่ทฤษฎีใหม่ดร.แคมป์เบลไพรส์ยกข้อสนับสนุนเรื่องที่ชาวอียิปต์เชื่อว่าฟาโรห์คือเทพผู้มีกายหยาบ Living God มาสนับสนุนหลักการของเขาทั้งยังมีการค้นพบหลักฐานมากมายที่ต่างชี้ให้เห็นว่าการทำศพของฟาโรห์และราชินีแสดงออกถึงการคืนสู่สภาวะเทพร่างไร้วิญญาณของพวกเขาจึงต้องถูกทำให้เป็นรูปเคารพหรือเทวรูปแม้มัมมี่ของฟาโรห์จะถูกเก็บรักษาไว้อย่างมิดชิดไม่ได้ตั้งไว้ในตำแหน่งสำหรับสักการบูชาโดยตรงก็ตามด้วยเหตุนี้มัมมี่จึงเป็นนวัตกรรมเพื่อตอบสนองต่อความเชื่อทางศาสนามากกว่าวิทยาการด้านการแพทย์ของชาวอียิปต์โบราณยิ่งเทคโนโลยีสมัยใหม่สามารถจำลองใบหน้า3มิติของฟาโรห์จากโครงสร้างกะโหลกศีรษะและบริเวณใบหน้าโดยไม่ต้องผ่าตัดหรือสร้างความเสียหายให้กับร่างมัมมี่ช่วยเผยว่าใบหน้าที่แท้จริงหรือเสมือนจริตงอกของมัมมี่บางร่างแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงจากหน้ากากทองคำที่ครอบทับหีบบรรจุร่างมัมมี่ชิ้นส่วนข้างต้นยังถูกสลักเสลายอย่างงดงามปราณีตจึงอนุมานได้ว่าหน้ากากทองคำคือการจำลองรูปลักษณ์ของเทพเจ้าไม่ใช่ใบหน้าที่แท้จริงของเจ้าของร่างมัมมี่เองดร.แคมป์เบลไพรส์กล่าวว่ามันเป็นความแตกต่างทางความคิดที่ซับซ้อนอย่างยิ่งแต่มีความสำคัญมากแนวคิดในอดีตเรื่องวิญญาณจะคืนสู่ร่างและมีการฟื้นคนจากความตายอีกครั้งไม่มีการบ่งชี้อย่างชัดเจนในกระบวนการทำมัมมี่หรืองานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับมัมมี่มากเท่าที่ควรมันจึงต่างจากที่คนทั่วไปเคยจินตนาการที่น่าสนใจคือแม้แต่มัมมี่ที่โด่งดังที่สุดของอียิปต์อย่างฟาโรห์ตุตันคามุนซึ่งมีหน้ากากและชิ้นส่วนประกอบหีบบรรจุอันงดงามอลังการแต่ศพกลับถูกทำให้เป็นมัมมี่แบบไม่ปราณีตเท่าที่ควรเหมือนขาดการเอาใจใส่หากอ่านจากบันทึกของผู้ค้นพบสุสานเก็บพระศพดูเหมือนว่ากระบวนการทำมัมมี่มีจุดบกพร่องแต่คนโบราณที่จัดการพระศพไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรลงไปดังนั้นร่างมัมมี่ของตุตันคามุนจึงถูกถนอมรักษาไว้ไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเพราะการสร้างรูปลักษณ์ของผู้วายชนให้เหมือนตัวจริงก่อนเสียชีวิตแบบที่เห็นแล้วจำได้ทันทีไม่ใช่วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของคนทำมัมมี่มาตั้งแต่แรกชาวอียิปต์โบราณถือว่ารูปเคารพมีความศักดิ์สิทธิ์ดังเทพเจ้ารวมถึงภาพวาดและภาพสลักที่ถือเป็นตัวแทนของเทพเจ้าด้วยโดยถือว่าภาพสัญลักษณ์เหล่านี้มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของมันเองส่วนการบรรจุอวัยวะภายในใส่โทคาโนปิกแคโนปิกจาสดร.แคมป์เบลไพรส์ชี้ว่าเป็นกระบวนการทำให้อวัยวะเหล่านั้นมีความศักดิ์สิทธิ์คู่ควรกับร่างกายส่วนหลักที่กลายเป็นเทวรูปหรือแบบจำลองแห่งเทพเจ้าไปแล้วแม้ทฤษฎีของดร.แคมป์เบลไพรส์จะฟังดูสมเหตุสมผลแต่ยังมีนักไอคุปวิทยาจำนวนไม่น้อยที่ยืนกรานทฤษฎีแบบเดิมซึ่งไม่ใช่การอนุรักษ์แต่อย่างใดพวกเขาเองก็มีเหตุผลรองรับเช่นกันเพราะแม้มัมมี่ชนชั้นสูงหลายร่างจะดูคล้ายเทวรูปจริงๆแต่ยังมีอีกหลายร่างที่ดูเหมือนมนุษย์
ที่กำลังหลับไหลทั้งภาพวาดหรืองานสลักยังปรากฏร่องรอยตำหนิที่บ่งชี้อัตลักษณ์ของผู้วายชนไว้ด้วยเพื่อให้วิญญาณสามารถจำร่างกายเดิมของตนได้ดร.สตีเฟน บัคลีย์นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยออกหนึ่งในผู้เห็นแย้งกับทฤษฎีใหม่ยังเปิดเผยกล่าวว่าแน่นอนว่าจุดประสงค์การทำมัดหมี่ของชาวอียิปต์โบราณไม่ใช่การรักษาสภาพศพให้อยู่ทนนานเพียงอย่างเดียวแต่การปฏิเสธแนวคิดดังกล่าวไปอย่างสิ้นเชิงดูจะผิดประเด็นไปเสียหน่อย